สดราคานี่ยอดหวงได้ที่สวัสดีครับผมบาติจากอีสานสูตรนะครับเมื่อนี้สิพามาหาดวงมะพร้าวครับกินยอดมะพร้าวฮักหมดครับนี่ปุ่นสดราคานี่ยอดแต่ตุยก็จัดการฟันยอดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจอบบัทันได้ลงข้างล่างจอบออกนี่ตัวอ่อนเนาะตัวอ่อนกระดุกเลยโอ้ดินออกมาจากนี่เลยจุกเลยซับกันตรงนี้เป็นส่วนยอดนะครับที่ด้วงมะพร้าวได้เข้ามาเจาะทำร้ายแล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มเข้าดักแด้ครับดิเป็นก้อนๆด้วยดูเป็นเบาลงแกกับตาตุย2 คนครับก็เริ่มได้หลายแล้วนี่หนาวไม่ละแผ่ไปเรื่อยๆนะมันคุยเป็นการเลยนะพี่น้องลบอยู่หมูทันได้เข้าเบาหมูทันได้เข้าเบาตัวนี้กินยอดหมดเหลือยอดพร้าวกำลังอันนี้เลยนี่นะกำลังแง่หล่นน้อยๆก็มีนะงานพี่น้องมาโทมีตัวอ่อนตัวแก่ดูนะตัวอ่อนทั้งแก่ดวงเป็นคุยออกไปแล้วบ่ใส่มันก่อนตัวแก่เอาไปคั่วไม่ตายเอาไปคั่วเดี๋ยวกินโอ้เป็นตัวอย่างสิอันนี้คือก้อนขี้เบามั้งครับพี่น้องชัดๆเลยครับนี่โอ้กำลังดักแด่เลยพี่น้องมีดักแด้กับด้วงดักแด่เลยนี่อุ้ยหางดึกเลยมันน่ะมันจะแสบออกแล้วตัวนี้ใกล้ออกดิกโฟกัสใ
ตัวอะไรเนาะอุ้ยหน้าตาน่ารักเชียวน่าลงทอดเชียวอันนี้หางมันหลังจากนั้นเขาก็เอามาล้างให้สะอาดครับพี่น้องสะอาดครับนี่ก็เริ่มลงเอาไปต้มก่อนเลยครับประมาณสัก3-4 นาทีครับจะว่าลวกหรือว่าต้มได้หมดแหละครับต้มให้เดือดครับจากนั้นก็เทออกกองเอาน้ำออกครับเอาแต่ดวงไว้แล้วก็ลงแช่ในน้ำเย็นครับเสร็จแล้วก็พากในเสด็จน้ำแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับนิดหน่อยเขาก็มาตัดปากตัวดวงอย่าลืมนะครับเขาต้องตัดปากมันก่อนนะครับเพื่อเวลาถอดมันจะได้บดระเบิดครับแล้วก็สวยงามนำพอน้ำมันเดือดได้ทีก็ใส่ลงไปเลยครับดวงที่เขาลวกไปแล้วทอดให้มันสุกๆครับรอบแรกนะครับเขาจะทอด2 รอบทอดไปครับเอาให้พอเหลืองๆนิดๆหน่อยๆครับพอเริ่มสุกสักหน่อยเขาก็ตักออกมาครับพักไว้ครับตักมาพักไว้จากนั้นก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่ครับใส่น้ำมันใหม่ลงไปอีกรอบนึงครับคราวนี้เขาก็จะใส่ใบเตยน้ำไหมครับใส่ลงไปคราวนี้เขาก็จะทอดให้มันเหลืองกรอบหอมไปเลยนะครับทอดรอบ2นี่ครับเหลืองได้ที่จากนั้นก็ตักออกมาใส่ในกล่องครับแล้วแต่สะดวกนะครับเขาจะทำการเขย่าครับแล้วแต่อุปกรณ์ที่เขามีครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยพริกไทยก่อนครับตามด้วยซอสครับแล้วแต่ที่เขามีอันนี้เป็นซอสทาคุมิครับแล้วก็รสดีครับโรยหน้าตบท้ายลงไปจากนั้นก็ปิดฝาเขย่าได้เลยครับพี่น้องเชคเขย่าไปครับเขย่าให้เข้ากันเขย่าเรื่อยๆเลยครับน้องเขย่าแห้งๆหน้าตาสวยงามกับเหลืองหอมเป็นจังไดอันนี้ดวงมาครับหอมเลยนะแซ่บหลายโอ้แน่จะเคยกินเทื่อแรกเลยค่ะกินอันนี้ใส่ไรใบเตยอะไรยอดนี่เราแกล่ะกินหมดเลยนะเขาปีกเปลือกเอาเงือก็ปีก็ต้องออกกันนะมันแข็งแกกระแซบพี่น้อง